สวัสดีครับพัฒนาช่อง Tech Adopt ครับสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปที่ผมจะมาแนะนำคอร์ส Windows Server 2022 ให้กับเพื่อนๆนะครับคอร์สนี้เป็นคอร์สที่ผมตั้งใจอยากจะมาแนะนำเพราะว่าเป็นคอร์สที่ได้ตกผลึกและอยากจะทำนะครับแน่นอนว่าคอร์สนี้จะแตกต่างจากคอร์สการเรียนการสอนที่พวกเราเห็นใน Training Course ต่างๆทั่วๆไปอันนี้ผมคิดว่าแตกต่างนะครับเหตุผลที่แตกต่างเพราะว่าในคอร์สนี้เนี่ยนะจะช่วยให้คนที่มีความเข้าใจในเบื้องต้นอยู่แล้วหรืออาจจะมีความไม่เข้าใจแต่มีความสนใจที่จะเข้ามาเรียนคอร์ส Windows Server 2022 เพื่อที่จะ up skill ตัวเองนะครับให้มีความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องและที่สำคัญเมื่อ up skill แล้วเข้าใจรู้แล้วจะต้องสามารถเอาไปใช้งานได้จริงคอร์สนี้เลยตั้งชื่อว่า Windows Server 2022 เปลี่ยนจากไม่มีพื้นฐานสู่การเรียนรู้ให้ใช้งานได้จริงนะครับให้สามารถทำงานสาย Windows Server System Admin ได้หรือ System Engineer ได้นะครับให้ผู้ที่เรียนเองเนี่ยได้ความรู้นะครับจากคนสอนเองก็เป็นคนที่มีประสบการณ์ในการที่จะ implement จริงนะครับเป็นคนที่ configuration จริงๆให้กับลูกค้านะครับองค์ความรู้เหล่านี้เนี่ยจะมาถ่ายทอดให้ภายในคอร์สนี้นะครับให้เข้าใจคนที่เรียนจะเข้าใจบริบทในการทำงานในการทำสเต็ป by สเต็ปเมื่อคุณจะต้องจัดการ Windows Server ให้กับองค์กรของตัวเองหรือองค์กรอื่นๆที่คุณไปทำหน้าที่ตรงนั้นนะครับอันนี้คือสิ่งที่ผมอยากจะมอบให้และก็นำคอร์สนี้มานำเสนอให้พวกเรานะครับแน่นอนว่าผู้สอนเองก็มีประสบการณ์อยู่แล้วในช่อง Tech Adopt นี่เองเนี่ยมีคลิปเกี่ยวกับ Microsoft Windows Server Active Directory Windows Server ต่างๆเยอะหลายคลิปที่ทำไว้นะครับคลิปเหล่านั้นเป็นคลิปฟรีครับที่ให้ความรู้พวกเราอยู่แล้วพวกเราสามารถที่จะไปบริโภคความรู้จากคลิปฟรีๆเหล่านั้นได้แต่แตกต่างจากคอร์สนี้ตรงที่ว่านะครับคอร์สนี้ได้เรียบเรียงเนื้อหานะครับเพื่อที่จะปั้นคนคนหนึ่งให้มีความรู้หรือจากที่ไม่รู้ให้เริ่มเข้าใจให้เข้าใจหลักการให้เข้าใจบริบทและสู่การดำเนินการทำนะครับออกแบบระบบได้ทำมันได้นั่นคือเป้าหมายของคอร์สนี้นะครับเรียนแล้วจะได้อะไรล่ะเรียนแล้วสิ่งที่พวกเราจะได้ก็คือความรู้ที่จำเป็นในการเอาไปใช้งานในชีวิตจริงนะครับความรู้พื้นฐานของ Windows Server เราจะต้องเข้าใจมันอย่างถ่องแท้เมื่อเข้าใจแล้วจะต้องเลือกใช้ให้เป็นเลือกใช้ให้ได้นะครับในสถานการณ์ต่างๆใช่ไหมครับอาจจะต้องเลือกใช้ Windows Server เพื่องานด้านไฟล์แชร์งานที่ทำหน้าที่เป็น Domain Controller หรือ Active Directory หรือเป็น Web Server หรืออะไรอื่นๆนอกจากนี้หรือแม้กระทั่งเป็น Exchange Server เราจะต้องเข้าใจว่าเราจะต้องเลือกแบบไหนมันจะต้องเป็น Edition อะไรไอ้นี่สำคัญนะครับสำคัญเลยนะและที่สำคัญมันเป็นความรู้ที่ในหน้างานจริงๆการทำงานจริงๆนะเขาจะทำแบบนี้นะครับอันนี้คือในเนื้อหาของคอร์สนี้นะเลือกใช้ Windows Server ว่าต้องเลือกแบบไหนนะครับออกแบบและนำไปใช้งานแต่ละแบบมีหลักคิดอะไรบ้างนะครับจะต้องออกแบบยังไงเริ่มต้นทำยังไงที่สำคัญคือผู้เรียนจะเข้าใจซีนาริโอเนี่ยก็คือความเข้าใจขั้นสูงเหมือนกันนะแต่ผมจะพยายามย่อยให้คอร์สนี้ให้เข้าใจว่าถ้าจะเอาไปใช้งานแต่ละแบบองค์ประกอบภาพรวมและภาพย่อยมันคืออะไรไม่งั้นเนี่ยผู้เรียนไปเรียนเฉพาะ Windows Server Feature Configuration Setup Setting นะครับแต่พอเรียนจบมาเอาไม่รู้เรื่องอะไรเลยว่าจะมันใช้อย่างนี้บริบทอย่างนี้เราแอพพลายไม่เป็นอันนี้คือผลพลอยได้ที่จะได้จากคอร์สนี้ด้วยคือการแอพพลายเป็นนะครับในการแอพพลายเป็นเข้าใจซีนาริโอธุรกิจโรงงานเขาใช้กันยังไงธุรกิจเอกชนทั่วไปเขาใช้ไงองค์กรกึ่งราชการหรือราชการเขาใช้งานยังไงไอ้พวกนี้ผมพยายามที่จะหยิบยกบริบทซีนาริโอเหล่านี้มาไว้ในคอร์สนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะเมื่อคุณเรียนคอร์สนี้นะครับจบผมเชื่อว่าคุณจะกลายเป็น
มืออาชีพในระดับหนึ่งและชีวิตของคุณจะเปลี่ยนไปจากการที่คุณมีความเข้าใจที่ถูกต้องและรู้จริงนะครับอันนี้ผมเชื่อมั่นอย่างนั้นนะครับทั้งนี้และทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับผู้เรียนว่าผู้เรียนเองเนี่ยมีความตั้งใจอยากจะได้ความรู้มากขนาดไหนนะครับผมเชื่อมั่นว่าคนที่สนใจเรียนอยากจะพัฒนาตัวเองเพื่อทำงานสาย IT เนี่ยก็ต้องเอาทุกเม็ดนะครับในเมื่อเราต้องเอาทุกเม็ดก็เรียนรู้ในคอร์สนี้นั่นแหละนะครับซึ่งแน่นอนว่าคอร์สนี้ก็ต้องเรียนพวกเราว่าไม่ได้จ่ายฟรีนะครับของฟรีเองอาจจะไม่ดีสำหรับพวกเรานะครับการที่พวกเราได้ลงเรียนจ่ายเงินมันจะรู้สึกภาคภูมิใจนะครับโอเคเนาะและแน่นอนว่ายังมีต่อนะครับยังมีต่อเนื้อหาของคอร์สนี้เนี่ยเราจะสอนอะไรบ้างอันที่หนึ่งเลยการปูพื้นความเข้าใจ Windows Server นั้นคืออะไรนะครับโอเคเราอาจจะรู้อยู่แล้วว่ามันคืออะไร Windows Server แต่แน่นอนว่าเราควรจะทบทวนในคอร์สนี้ไปเลยในหัวข้อนี้ไปเลยนะครับว่าWindows Server มันมีกี่แบบมันมีอะไรบ้างมันคืออะไรมันแตกต่างกันอย่างไรถ้าเราจะเลือกใช้อันนี้เพราะอะไรเราจะซื้อไลเซนส์แบบนี้เพราะอะไรเราเป็น virtualization หรือเราไป on premise เป็นอย่างไรองค์กรเราเป็นราชการองค์กรเราเป็นเอกชนองค์กรเราเป็น charity มูลนิธิมันแตกต่างกันไหมถ้าในแง่ของการซื้อไลเซนส์จำเป็นจะต้องมีความเข้าใจตรงนี้เมื่อเข้าใจดีนะครับว่ามันคืออะไรต่างๆนะครับการเข้าใจว่าในโลกของความเป็นจริงนะ Windows Server 2022 หรือ Windows Server นะครับเขาเอาไปใช้ทำอะไรกันบ้างองค์กรต่างๆที่บอกว่ามี Windows Server ซื้อไปทำอะไรโรหน้าที่ไหนที่มีการใช้งานเยอะที่สุดและทักษะไหนที่คุณจำเป็นจะต้องให้ความสำคัญเวลาเรามีอาจจะไม่มากเราจะต้องฉลาดที่จะเลือกเนื้อหาความรู้ที่เรียนและชำนาญแล้วเนี่ยมันเอาไปทำมาหากินได้จริงถูกไหมครับเพราะงั้นเราจะใช้เวลาอันสำคัญของเราเลือกเจาะจงไปยังเนื้อหาที่เรียนแล้วเอาไปใช้งานได้จริงมีผลกับชีวิตเราอันนี้ทางผมเองก็จะโฟกัสไปที่ตรงนั้นให้นะครับอันนี้แน่นอนว่าเรียนแล้วสอดคล้องตอบโจทย์การไปทำงานอย่างแน่นอนไม่ต้องกังวลนะครับออกแบบใช้งาน Windows Server สำหรับงานต่างๆมีงานอะไรบ้างล่ะในองค์กรเราเป็นเซิร์ฟเวอร์เฉยๆเป็นเซิร์ฟเวอร์ที่เป็น Active Directory Domain Controller เป็นเซิร์ฟเวอร์ที่เป็นไฟล์แชร์เป็นเซิร์ฟเวอร์ที่เป็น DHCP Server เป็นเซิร์ฟเวอร์ที่เป็นเว็บเซิร์ฟเวอร์เป็นเซิร์ฟเวอร์ที่เป็น Database Server เป็นเซิร์ฟเวอร์ที่ทำหน้าที่ต่างๆการเอา Windows Server ไปใช้1เครื่องโลเดียว1เครื่อง2โล3โล3หน้าที่4หน้าที่ต้องทำอย่างนั้นไหมหรือต้องคิดยังไงคุณจะได้ความรู้จากตรงนี้แค่นี้ก็บอกเลยกำไรนะเพราะไอ้เรื่องพวกนี้มันไม่ได้คุยในคอร์สที่คุณไปหาเรียนได้ในทั่วไปคอร์สนี้จะเป็นคอร์สที่จะมาทำให้คุณเนี่ยมีความเป็นโปรเฟชชั่นอลมากและเอาไปใช้งานได้จริงเข้าใจ Windows Server 2022 แบบมืออาชีพนะครับด้วยการทำแลบไปด้วยกันคอร์สนี้จะเป็นคอร์สที่เมื่อถึงช่วงหนึ่งที่มันเป็นคอร์สที่คุยหลักการให้ฟังคุยซีนาริโอทำความเข้าใจให้ฟังคุณจะได้ลงมือทำตาม best practice นะอย่างน้อยก็ถือว่าเป็นขั้นปฏิบัติที่เคยได้ใช้งานมาแล้วแหละจากผมเองที่จะถ่ายทอดให้พวกเราว่าจะต้องไปโฟกัสจากจุดไหนสเต็ป by สเต็ปเมื่อเรียนรู้ไปแบบทำแลบตามอธิบายว่ามันคืออะไรทำเพราะอะไรจากคนที่มีประสบการณ์มันจะแตกต่างกันมากเวลาเราไปทำแลบเหมือนสมัยก่อนผมเองก็ไปเรียนคอร์สตาม training class เราจะได้ตำราในห้องเรียนมาแล้วก็ให้ทำตามอาจารย์ก็จะสอนอธิบายไปเสร็จปุ๊บจบแล้วให้เราทำแลบคือเปิดเองทำตามนั่นแหละถ้าเป็น Microsoft ก็จะเป็น contoso.com พวกเราจะเห็นซึ่งพอเรียนแล้วสารภาพเลยว่าผมเองเคยมีประสบการณ์ว่ามันทำไม่ทันและมันได้แค่ขั้นตอนการไปงมตามแต่มันไม่ได้เข้าใจภาพรวมเหล่านั้นเลยพวกเราเข้าใจแน่แหละถ้าหากเคยไปเทรนนิ่งมานะครับแต่ผมไม่ได้เบรมหรือไปโจมตีนะว่าคลาสแบบนั้นไม่ได้ผลผมเองก็เคยเรียนจากตรงนั้นก็ได้ประโยชน์จากตรงนั้นมาด้วยเช่นเดียวกัน
นะครับแต่เพียงแค่มันอาจจะไม่ตอบโจทย์ชีวิตการทำงานของผมเท่านั้นเองนะครับเข้าใจว่าโรของ Windows Server มันมีอะไรบ้างที่เราจะต้องทำความเข้าใจรู้จักมันนะครับในสายงาน Windows Server 2022 เข้าใจทำได้ทำเป็นในการที่จะทำ Domain Controller หรือ Active Directory อันนี้เป็นการปูความรู้ความเข้าใจนะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีความรู้เรามี principle นะที่ถูกต้องนะไม่ว่าเหมือนกับเราปิดกระดุมเราติดกระดุมหรือปิดกระดุมเม็ดแรกอย่างถูกต้องสเต็ปต่อไปมันก็จะถูกต้องคุณไม่จำเป็นจะต้องมาใช้หลักการครูพักรักจำรู้บางส่วนปฏิติประต่อคิดไปเองและในที่สุดเมื่อคุณไปทำงานจริงด้วยความไม่เข้าใจนะครับแบบสเปะสปะคุณก็จะเจอปัญหานะครับปัญหาที่เกิดขึ้นกับหน้างานคือเกิดขึ้นฝั่งนี้ทีเกิดขึ้นฝั่งนั้นทีเกิดขึ้นฝั่งโน้นทีด้วยความเข้าใจไม่ถูกต้อง troubleshooting ผิดวิธีการอีกผิดทิศทางอีกเห็นมาเยอะนะครับเพราะงั้นถ้าเรียนผ่านคอร์สนี้แล้วจะไม่ใช่อย่างนั้นแน่ๆนะฮะการออกแบบ Domain Controller Active Directory ให้กับองค์กรเราจะออกแบบยังไงเริ่มต้นยังไงและเครื่อง Client ซึ่งแน่นอนเครื่อง Client คือ Windows 11 Windows 10 นะครับเราจะต้องเข้าใจพวกนี้ด้วยเข้าใจภาพรวม Client ด้วยเข้าใจ User ด้วยเพราะคลาสนี้จะสอนให้พวกเราเนี่ยเข้าใจผู้ใช้งานหรือ User คือ User ที่อยู่บน Active Directory User อีกนัยยะหนึ่งคือคนที่ใช้ระบบนี่แหละคุณจะต้องเข้าใจคุณจะได้วิธีคิดหรือ mindset ในการบริหารจัดการกับ Active Directory กับ User จริงๆได้นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะให้ทำให้ดูว่าโปรโมท Domain Windows Server 2022นะมืออาชีพเขาทำยังไงนะฮะไม่ใช่แค่ทำเป็นนะครับแน่นอนว่าจะทำให้ดูแล้วไม่ใช่แค่ให้พวกเราทำเป็นแต่ให้พวกเราเข้าใจนะครับทำแบบเข้าใจนะเพราะเด็กๆจบใหม่เนี่ยเอาห้องจริงเนี่ยไปเรียนว่า AD คืออย่างนี้เซตอัพทำโลมันขึ้นมามันก็ได้เหมือนกันนะทำได้กับทำเป็นแตกต่างกันท่องไว้ทำได้และทำเป็นแตกต่างกันนะครับและที่สำคัญพอทำมันขึ้นมาแล้วคุณจะเริ่มต้นในการบริหารจัดการ Active Directory อย่างไรล่ะนะเนื้อหาตรงนี้จะไม่อ้อมค้อมเลยนะจะเข้าสู่เนื้อหาจริงๆเอาเข้าจริงคุณเรียนเรื่องพวกนี้จบจากคอร์สนี้ไปก็โคตรกำไรในชีวิตเลยล่ะนะครับ Windows Server มันมีหลากหลายเนื้อหานะบางทีเขาซอยเป็น10เป็น5เล่ม6เล่มตัวนะแต่เพราะงั้นเนี่ยบางอย่างลงรายละเอียดบางอย่างอาจจะยังไม่ได้ไปเพราะว่าเนื้อหามันเยอะในโลกความเป็นจริงเขาใช้อะไรบ้างนี่คือคอร์สที่จะเอาเวลาอันสำคัญมาเรียนรู้สิ่งสำคัญและเอาไปใช้จริงๆนะครับเข้าใจทำได้ทำเป็นเกี่ยวกับ Object Group Object Policy ก็ต้องบอกว่า Policy ของ Active Directory มันคือสุดยอดในการที่จะบริหารจัดการ Active Directory แบบออกแรงน้อยแต่ได้ผลประโยชน์มากมายมหาศาลนี่แหละคือเนื้อหาที่น่าสนใจการจัดการคอมพิวเตอร์และ User ในสภาพแวดล้อม Active Directory จะจัดการยังไงสร้าง User ใหม่เนี่ยสร้างยังไงทำ OU ทำยังไงทำไมต้องมี OU ออกแบบ OU ยังไงออกแบบ User รูปแบบของ User ยังไงเป็นเรื่องเป็นราวเหมือนกันนะซึ่งแน่นอนว่าพวกนี้สำคัญเวลาคุณจะสร้าง User ใน Active Directory คุณจำเป็นจะต้องออกแบบ User ว่า User จะต้องชื่อนามสกุลหรืออะไรและแน่นอนก่อนที่จะออกแบบตรงนี้มันยังมีขั้นตอนการออกแบบ Domain Controller ต้องออกแบบยังไงชื่อมันควรจะเป็นชื่อยังไงพวกนี้ก็ต้องให้ความสำคัญนะครับเพราะทำแล้วมันหวนกลับไม่ได้ไม่พอทำแล้วมันไปผูกกับ User จำนวนมากคอมพิวเตอร์จำนวนมากอันนี้ก็คือเรื่องใหญ่ซึ่งไม่อยากให้เกิดเพราะเคยแก้ปัญหาให้ลูกค้ามาแล้วมันเป็นเรื่องที่น่าร้องไห้นะครับเข้าใจแล้วเรื่อง Windows Server Security การจัดการไฟล์แชร์จริงๆยังมีโลอื่นๆอีกนะครับก็จะแปะไว้หลังจากนี้ด้วยนะครับแต่ว่าเนื่องจากด้วยคอร์สนี้เองเนี่ยเป็นคอร์สที่จะทำให้พวกเราจากไม่มีพื้นฐานมีความเข้าใจและไปโฟกัสในหัวข้อสำคัญนะครับผมจึงโปรยเนื้อหาไว้ราวๆนี้นะครับแต่บอกเลยว่าแค่เรียนเท่านี้จากคนที่มีความเข้าใจจริงคุณจะกลายเป็นคนละคนและเอาไปใช้งานได้จริงอย่างแน่นอน
ส่วนโรอื่นๆนะครับผมจะโปรยหรือคุยให้ฟังเพื่อให้พวกเราได้เข้าใจซีนาริโอเช่นเดียวกันแล้วหลังจากนั้นนะครับในอนาคตยังจะมีคอร์สที่มันแอดวานซ์มากกว่านี้แอดวานซ์ก็คงไม่ได้แอดวานซ์3-4-5 คอร์สหรอกแอดวานซ์อาจจะเป็น1 คอร์สหลังจากนี้หรือเป็นเรื่องๆก็ว่ากันไปนะครับพวกเราคอยติดตามดูนะแน่นอนว่ารวมทั้งเรื่อง troubleshooting การ troubleshooting สามารถแยกออกเป็นคอร์สใหม่ได้เลยนะครับแต่ว่าคอร์สนี้ตอนจบท้ายผมก็จะอธิบายให้เข้าใจหลักการว่ามันเกิดแต่ละปัญหาเราจะเริ่มต้นการ troubleshooting เรื่องนั้นๆอย่างไรเพื่อให้เกิดความเข้าใจอย่างท่องแท้จะได้ไม่แก้ไขปัญหาผิดทิศผิดทางโอเคไหมนะครับอันนี้คือจะไม่มีพื้นฐานสู่มืออาชีพนะครับเป็นความท้าทายนะตั้งชื่อแบบนี้จากไม่มีพื้นฐานคำว่าไม่มีพื้นฐานของผมเนี่ยผมบอกเลยว่าคนที่จะเข้ามารู้เรียนสนใจเรื่องนี้อย่างน้อยเป็นคนที่เข้าใจเรื่อง IT อย่างน้อยเป็นคนที่ใช้ Windows อยู่แล้วอย่างน้อยอาจจะได้ยินชื่อ Windows Server System มาอยู่แล้วเมื่อคุณมาเรียนคุณอยากรู้คุณอยากเก่งคุณจะเก่งอย่างที่คุณต้องการเพราะคอร์สนี้จะทำให้คุณเป็นคนเก่งนะครับคอร์สนี้จะเริ่มเปิดสอนเมื่อไหร่และเรียนอย่างไรผมคาดว่ามิถุนายนนี้นะครับคาดว่ามิถุนายนนี้ถ้าไม่ทันก็คงขยายเวลาแต่ผมอยากเอามาเล่าให้พวกเราฟังก่อนเพราะผมเองก็ตื่นเต้นเป็นคอร์สออนไลน์ใน Facebook กลุ่มเราจะทำ Facebook กลุ่มปิดขึ้นมาคนที่เรียนจ่ายตังค์ผมจะดึงเข้ากลุ่มเราจะสร้างคอมมูนิตี้ภายในนั้นด้วยนะครับเพื่อที่จะคุยกันได้ภายหลังดูคลิปแต่ต้องบอกพวกเรานะว่าในกลุ่มนั้นเนี่ยที่มีพวกเรานะครับแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันแต่ไม่ใช่กลุ่มที่จะเอาไว้ดึงเข้ามาแล้วมานั่ง troubleshooting ให้นะต้องเข้าใจเป้าหมายคือไม่ใช่ว่ามาเรียนแล้วอาจารย์ครับมีปัญหาเรื่องนี้แต่ไม่ใช่นะครับคอร์สเรียนก็คือคอร์สเรียนเข้าใจหรือคุยอะไรบางอย่างที่อาจจะต้องปรับความเข้าใจในคอร์สได้แต่ไม่ใช่การมาช่วย troubleshooting งาน troubleshooting เป็นงานที่จะต้องจ้างเซอร์วิสด้วยซ้ำนะครับพวกเรียนจะต้องทำ lab พวกเราอาจจะต้องเตรียมเครื่องคอมพิวเตอร์ส่วนตัวนะครับลง VMware Player ยังทำไม่เป็นเดี๋ยวจะสอนการใช้ VMware Player นะครับส่วนใน lab ของอาจารย์เองอาจารย์ก็จะมีเซิร์ฟเวอร์แหละทำให้ดูในจุดไหนที่เป็นเซิร์ฟเวอร์เองเนี่ยอาจารย์จะทำให้ดูพวกเราจะได้เห็นบริบทบนสถานการณ์ที่มันอยู่บนเซิร์ฟเวอร์นะครับอาจจะไม่สามารถที่จะอำนวยให้พวกเราเนี่ยมาใช้งานเซิร์ฟเวอร์ได้นะครับนะแต่ก็จะไกด์ไลน์ว่าพวกเราจะต้องเตรียมการอย่างไรใครมีเซิร์ฟเวอร์ก็ยิ่งดีนะครับก็ขึ้นอยู่กับพวกเราจะพร้อมขนาดไหนแต่เนื้อหามันพร้อมให้พวกเราเรียนแล้วกลายเป็นคนที่มีความเป็นมืออาชีพเข้าใจทำได้จริงอยู่แล้วนะคอร์สนี้ราคา 4,000 เรียนแล้วเรียนอีกเรียนตลอดชีวิตนะครับเรียนตลอดชีวิตนะครับซึ่งถูกมากเมื่อเทียบว่าเราเรียนแล้วเราเข้าใจองค์กรเราเข้าใจบริบทเข้าใจการเอาไปใช้งานได้จริงความรู้นี้เมื่อไปทำงานคุณจะไม่เคอะเขินคุณจะไม่ประมาทเพราะคุณรู้โอเคไหมครับนี่คือเป้าหมายสูงสุดที่ผมอยากจะถ่ายทอดและเอาความรู้ตรงนี้มาให้พวกเราแต่แน่นอนว่าของฟรีมันไม่เป็นที่น่าดึงดูดใจและแน่นอนว่ากับการที่พวกเราเข้าสู่คอร์สตรงนี้ถ้าเราจ่ายตังค์พวกเราเองจะไปโฟกัสให้ความสำคัญมันเอาทุกเม็ดที่ตัวเองไม่เข้าใจและให้ตัวเองเข้าใจนะครับซึ่งจุดไหนที่ผู้สอนเองโอเคอาจจะสอนไปแล้วในบางคำที่บางท่านมีพื้นฐานต่างกันอาจจะไม่เข้าใจนั่นแหละถึงเป็นการคอมมูนิเคตผ่านกลุ่มเราจะคุยกันตรงนั้นอีกครั้งและก็จะทำคลิปมาเสริมในบางจุดที่เจอว่าเฮ้ยมันมีคนไม่เข้าใจเยอะอาจารย์ก็ไม่ใช่เทวดานะครับแน่นอนว่ามีข้อบกพร่องเช่นเดียวกันนะครับแต่โดยที่มีความรู้ก็จะพยายามที่จะรับฟังตรงนั้นมาแล้วเอามาแก้ไขในคอนเทนต์นั้นๆที่มีหลายๆคนงงอะไรพวกนี้นะครับก็ส่วนเรื่องการชำระช่องทางจ่ายอันนี้เอาไว้ทีหลังนะครับแต่ว่าอันนี้เอามาโปรยพวกเราฟังว่าเราจะทำคอร์สพวกนี้แล้วนะครับหากผมเปิดคอร์ส Windows Server 2022 เปลี่ยนจากไม่มีพื้นฐานสู่การเรียนรู้ให้ใช้งานได้จริงนำไปทำงานสาย Windows Server Admin System Engineer นะครับความรู้นี้เอาไปใช้งานได้จริงเพื่อนๆชอบแล้วสนใจอยากจะเรียนไหมครับอันนี้คือถาม
หรือไม่สนใจเลยนะอันนี้อยากจะรู้ตลาดความต้องการนะครับส่วนใครมีคำถามว่าทำไมต้องเรียนกับคุณลองไปดูคลิปต่างๆในช่อง Tech Adopt ก็ได้ที่เกี่ยวกับเนื้อหาหลากหลายด้านจะสังเกตว่านะครับผมเองเนี่ยกับการที่เราเอาคอร์สตรงนี้มาสอนเป็น Windows Server นะครับองค์ความรู้ของเราคือผู้สอนเองมีประสบการณ์ในการเข้าใจ Infrastructure อย่างเช่นเราเข้าใจ Virtualization Infrastructure เราเข้าใจ Windows Server Infrastructure เราเข้าใจ Network เราเข้าใจ Security เราเข้าใจ Data Center เราเข้าใจทุกสิ่งทุกบริบทกับการที่เราเข้าใจบริบทพวกนี้นะครับซึ่งมันจะทำให้การเรียนการสอนมันเติมเต็ม fulfillment พวกเรามากขึ้นเมื่อพวกเรามีคำถามที่เชื่อมโยงกับระบบอื่นๆอาจารย์ก็จะตอบได้ให้คำแนะนำได้นี่คือประโยชน์ที่ผู้คุณจะได้จากผมเพราะฉะนั้นก็ฝากด้วยครับว่าชอบหรือไม่ชอบหรือไม่ชอบนะครับสนใจเรียนอยากเรียนคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ให้ผมได้ไหมครับคอมเมนต์มาใต้คลิปให้หน่อยนะครับอาจารย์จะได้มีกำลังใจว่าโอเคเดี๋ยวจะเอาเวลาไปทำเนื้อหาที่โปรยให้พวกเรานะครับแล้วภายในมิถุนาเนี่ยถ้าทำเสร็จเรียบร้อยแล้วหรือทำไปเปิดไปเพราะมันมีคนสอนนะครับผมก็จะลอนให้พวกเราเนี่ยลงทะเบียนโอนตังจ่ายเงินแล้วก็ดึงเข้าสู่ห้องเรียนได้เลยไม่จำเป็นต้องรอคอนเทนต์จบทุกบทก็ได้พวกเราก็จะได้เรียนรู้เร็วขึ้นพวกเราว่าไงฮะสนใจไหมครับถ้าสนใจบอกใต้คลิปนี้นะครับยิ่งมีคนสนใจเยอะผมก็จะแอคทีฟตัวเองนะครับจำเป็นละนะครับแต่ไม่อยากให้พวกเราโอนตังมาก่อนนะครับไม่อยากให้พวกเราโอนตังมาก่อนแล้วผมทำคลิปเดี๋ยวผมทำคลิปได้สักครึ่งหนึ่งก่อนหลังจากที่ผมดูฟีดแบ็กจากตรงนี้ดีไหมครับนะฝากพวกเราด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ออกไปเยอะๆให้หน่อยช่วยกันหน่อยได้ไหมครับนะได้แล้วล่ะผมว่านะครับแล้วก็เมื่อแชร์ไปเยอะๆฝากกด subscribe ช่อง Tech Adopt ด้วยนะครับความรู้แบบนี้แม้ว่าจะต้องจ่ายตังค์แต่ยังมีความรู้ฟรีอีกเยอะครับที่พวกเราเรียนแล้วจะสามารถเอาไปทำอาหารกินได้เนาะสำหรับคลิปนี้พัฒนันและช่อง Tech Adopt ก็ต้องขอลาไปก่อนครับหรือเรียกผมพี่รักก็ได้นะครับพี่รักก็ต้องขอลาไปก่อนเอาไว้เจอกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ